แม่เหมือนเจ้าหญิงลาพันเซลไหมผมแม่ทองด้วยนะโอ้ดูหน่อยสิแม่เหมือนลาพันเซลไหมแม่ผมทองด้วยนะใกล้เคียงมากเลยมาโอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอลูกเดี๋ยวแม่ลงไปข้างล่างเรากลับมาเราถ่ายรูปข้างล่างเฮ้ยอย่าพึ่งสิลูกแม่ก็แม่ลูกช่วยกันนะต่อไปบ้านใครดีมีอะไรอีกไหมไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์สินี่เป็นเอาไว้กับคุณค้าทั้งแก่นี่บ้านอะไรอ่ะโอ้เปิดอะไรครับบ้านปีศาจเหรอนั่นน่ะมีปีศาจอยู่ข้างหลังอ่ะเห็นไหมอันนี้อะไรทำอะไรครับเตาอันนี้เรื่องอะไรครับเนี่ยอันนั้นเรื่องอะไรใหม่ก็ไม่รู้ไม่เคยดูครับเรื่องนี้นี่คนแค่ทั้ง7ก่อนนะแม่ถ่ายรูปให้เจ้าหญิงสโนไวท์มาถ่ายรูปก่อนกับคนแค่ทั้ง7นะครับที่นี่เขาทำแต่อันนี้ทั้งนั้นเลยนะการ์ตูนตรงนี้เป็นเหมือนกับดิสนีย์แลนด์มีแต่การ์ตูนดิสนีย์แล้วเขามาถ่ายกับสโนไวท์ในบ้านสโนไวท์นะครับอย่าแอบสโนไวท์สิเอาแล้วเอานะ1 2 3โอเคโอ้ยตรงนี้มีเจ้าหนูลมกดไปดูไหมไม่เสียตังค์หรือเปล่านี่บ้านอะไรเอ่ยหนูน้อยบุกแดงอ้าวไปทุบหมาป่าแล้วน้องโฟกนี่อลิสครับอันนี้อะไรไม่รู้อลิสวันเดอร์แลนด์อลิสในแดนมหาศาลวันเดอร์แลนด์น้องโฟกไปดูเจ้าหนูลมกดไหมนี่ลาบันเซลคันนี้ว่ะเจ้าหญิงผมยาวโอ้มีของเล่นด้วยนะคะหางบัตรมันมีบ้างหางบัตรอะแล้วหนูลมกดฮะคงใครเล่นบ่อยกว้างมากเลยอันนี้น่าจะปิดอยู่นะครับแดดร้อนเราเดินมาเราก็ไม่ชวนใครมาเลยนะชอบไม่เหมือนกัน
ขึ้นกับคุณแม่ครับ สนุกไหมตะเหลว